วัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในวันนี้จะนำถ้ำมาทำชั้นวางของนะครับผมจากไม้ติมนะครับผมชั้นวางของ2ชั้นไว้ตกแต่งไว้ใส่ของกระจุกกระจิกกันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับผมครับ
ที่จะทำชั้นวาง2ชั้นเนี่ยครับผมเป็นอุปกรณ์ที่มีอยู่ในคลิปนี้ที่เราใช้นะครับผมก็คือจะแท็กสินค้าไว้ที่ใต้ข้างล่างนะครับผมใครสนใจตอนนี้ก็คือสำคัญมากก็คือ Shopee เขาได้ร่วมกับ YouTube นะครับผมมีโปรโมชั่นซื้อผ่าน YouTube ขั้นต่ำ500 บาทลูกค้าก็จะได้รับคอยแคชแบ็ก 25% สูงสุด 1,000 บาทนะครับผมก็คือขั้นต่ำ500 บาทครับผมเฉพาะออเดอร์ที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 21 ถึงวันที่ 25 ธันวาคม 67 นะครับผมก็จะได้คอยแคชแบ็กกลับคืนไปที่ Shopee Ad เขาซึ่งลูกค้าก็จะได้ภายในเดือนธันวาคม 67 นี้นะครับผมขอบคุณครับ